สำหรับคนที่ไม่ทราบคืออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวใหญ่ที่อังกฤษมากซึ่งผมว่ามันจะกระทบกับค่านิยมในเรื่องของความหลากหลายทางเพศเป็นลูกโซ่ไปกับหลายๆประเทศคือกรณีที่ศาลอังกฤษตัดสินความชัดเจนของคำนิยามของคำว่าเพศหญิงพี่บอกมีความเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้างแล้วศาลเขาต้องมาตัดสินนะว่าเพศชายหมายความว่าไงก็ไม่ต้องหรือว่ามันไม่มีคนทะเลาะกันไงเรื่องเพศชายมันมีแต่คนทะเลาะกันเรื่องเพศหญิงไงทำไมมันต้องเป็นเพศหญิงวะที่มีคนทะเลาะกันก็เพราะมันไม่มีคนทะเลาะกันเพศชายมันแปลกป่ะวะพี่บวงทำไมมันไม่มีคนมาทะเลาะกันว่าใครเป็นผู้ชายหรือว่าอันไหนเป็นผู้ชายหรือว่าในมุมหนึ่งการที่มึงตัดสินว่าเพศหญิงคืออะไรมันก็เป็นเหมือนการตัดสินไกลๆไปแล้วว่าเพศชายคืออะไรมองแบบนี้ได้ไหมถือว่า make sense ไหมก็ได้นะก็มองได้นะอย่างนั้นนะมึงว่ามันจะแปลกไหมถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งศาลสูงตัดสินว่าผู้หญิงก็คือเพศที่คนที่มีเพศกำเนิดเป็นหญิงแต่ว่าผู้ชายก็คือใครก็ได้ที่อยากเป็นผู้ชายแต่ศาลมันตัดสินอย่างนั้นมันก็ไม่แฟร์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นใช่มันชัดเจนว่าสุดท้ายแล้วถ้ามึงจะระบุว่าอะไรคือผู้หญิงเนี่ยมันคืออะไรไงซึ่งอันนี้เรียกว่าเป็นกรณีของที่เฉพาะที่อังกฤษสำหรับคนที่ไม่ทราบนะผมมารีแคปให้สั้นๆว่าที่อังกฤษเนี่ยมันมีการทะเลาะกันของเนี่ยอะไรคือผู้หญิงซึ่งมันประเด็นเนี่ยพี่บวงก็เคยทำมาหลายครั้งแล้วล่ะในช่องพี่บวงแล้วว่าอะไรคือ what is woman ใช่ไหม คนมันก็สรุปว่าผู้หญิงมันอยู่ตรงไหนแล้วประเด็นที่มันทะเลาะกันเนี่ยมันเริ่มมาจากที่สกอตแลนด์ว่าการที่มึงจะมีคณะกรรมการบอร์ดดูแลความเป็นพื้นที่สาธารณะเนี่ยมันจะต้องมีสัดส่วนของผู้หญิงผู้ชายเนี่ยพอมันมีเรื่องของการแบ่งแล้วว่ามันต้องมีผู้ชายเท่าไหร่ผู้หญิงเท่าไหร่เนี่ยมันเลยมาคุยกันว่าเฮียแล้วผู้หญิงนี่คืออันไหนคือผู้หญิงเพราะปกติเนี่ยที่อังกฤษหรือยุโรปเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนเพศได้แล้วมึงเปลี่ยนเพศไปจนถึงใบเกิดได้เลยแต่ว่ามันไม่มีปัญหาตรงที่ว่าการใช้พื้นที่สาธารณะนี่แหละว่าพื้นที่ของคำว่าผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงข้ามเพศใช้ได้ไหมแบบห้องน้ำหญิงห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าหญิงหรือแม้แต่การแข่งกีฬาที่เป็นกีฬาสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะคือเรื่องนี้เนี่ยมันจะแยกออกมาจากการแข่งกีฬาพี่บวงอันนี้เนี่ยเขาจะทะเลาะกันเฉพาะเรื่องของการใช้พื้นที่สาธารณะโดยรวมแต่ว่าการแข่งกีฬามันเป็นเรื่องของสมาคมกีฬาแต่ใช่มันเกี่ยวเนื่องกันมาถ้ากูจำไม่ผิดใช่ก็มันเลยมาเป็นประเด็นนี้สุดท้ายแล้วเขาก็ทะเลาะกันว่าอะไรคือผู้หญิงแล้วศาลตัดสินออกมาแล้วว่าเพศหญิงจะต้องเป็นเพศที่ได้มาจากตอนกำเนิดเท่านั้นคือต้องมาจากว่า biological sex การที่มึงมีจิตใจเป็นผู้หญิงการที่มึงนิยามตัวเองผู้หญิงหรือการที่มึงไปเปลี่ยนเพศกับทางลัดแล้วว่ามึงเป็นเพศหญิงระบุในใบเกิดในบัตรประชาชนมึงเนี่ยศาลฎีกาของที่อังกฤษบอกว่าคุณก็ยังไม่ใช่ผู้หญิงอันนี้คือเรียกว่าเป็นการตัดสินเกี่ยวกับคำนิยามของผู้หญิงเคสแรกของเขาเรียกว่าระดับศาลฎีกาของทั่วโลกเลยมั้งแล้วมันก็ค่อนข้างเรียกว่าวางมาตรฐานหรือเป็นตัวอย่างให้กับหลายๆประเทศมากลับมาคุยเรื่องประเด็นตะกี้กันดีกว่าว่าทำไมแม่งถึงมีปัญหาแค่ผู้หญิงทำไมแม่งไม่มีปัญหาที่ผู้ชายเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะแล้วมันเป็นปรากฏการณ์ที่มันทั่วโลกมันไม่ใช่แค่แบบว่าที่ยุโรปหรือแบบแค่ที่ไหนมันทั่วโลกถ้าคนบอกว่าไอ้เหี้ยสังคมเราแม่งชายเป็นใหญ่ผู้ชายกดขี่ผู้หญิงผู้ชายได้เปรียบทำไมไม่มีใครอยากเป็นผู้ชายแต่ทำให้ทุกคนแย่งกันเป็นผู้หญิงจนถึงขั้นว่ามึงต้องให้ศาลสูงมานั่งตัดสินว่าไอ้ผู้หญิงคืออะไรมันมีปัญหากันถึงขั้นนั้นพี่บีคิดว่าไงถ้าให้ผมคิดเร็วๆเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นปัญหาของผู้ชายไหมใครเป็นตัวปัญหาผู้ชายหรือผู้หญิงมันก็ต้องเป็นปัญหามันก็ต้องอยู่ที่ผู้ชายปะผู้ชายที่อยากเป็นผู้หญิงใช่คือตัวปัญหาใช่เพราะผู้ชายที่อยากเป็นผู้หญิงก็อยากได้สิทธิผู้หญิงแต่พอศาลตัดสินว่ามึงไม่ใช่ผู้หญิงเป็นปัญหาคือถ้าเกิดว่าเราค่อยๆแทร็กไปนะพี่บวงคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาหรอกถ้าเกิดว่ามีเรียกว่าสาวข้ามเพศหรือพี่น้องจะเทยเขาไปใช้ห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเขาก็ไม่ได้รู้สึกต่อต้านใช่ไหมจนมันมาถึงยุคหนึ่งที่ว่าพอสังคมเริ่มยอมรับขึ้นเรื่อยๆแล้วบอกว่าถ้ามึงไปเปลี่ยนเพศได้มึงมีหรือว่ามึงเจนเดอร์มึงเป็นหญิงแล้วมึงนิยามตัวเองว่าเป็นหญิงแล้วกลุ่มโวกก็ยอมรับแล้วว่าพ่อหนุ่มคนนี้ก็คือเป็นผู้หญิงเหมือนกันเขา identify ตัวเองเป็นผู้หญิงจนมันมาเกิดเป็นคดี
และในหลาย ๆประเทศเอาเฉพาะถ้าดูอย่างยุโรปหรืออเมริกานะก็คือมันมีผู้ชายจำนวนมากอะที่มันใช้ช่องโหว่ตรงเนี้ยเพื่อที่จะเข้าไปนั่งดูจิ๋ม อืม แล้วผู้หญิงเขาก็เลยรู้สึกว่าไอ้เหี้ยพื้นที่กูมันไม่ปลอดภัยแล้วจริงๆแล้วมันควรจะเป็นแค่เผ่าเราจะได้ไม่ต้องมานั่งทำร้ายกันแต่ว่าการที่มันมีความเปิดกว้างแล้วก็เขาเรียกว่ากว้างแบบว่าต่อให้หน้าแบบพี่บวงเนี่ยเอาพี่บวงหน้าอย่างนี้เลยนะหนวดอย่างนี้เลยนะมึงใส่วิกสีทองแล้วมึงก็เดินเข้ามาในห้องน้ำหญิงแล้วสมมุติผู้หญิงชี้ว่าเอาไอ้เหี้ยนี่เข้ามาทำเหี้ยอะไรเนี่ยพี่บอกว่ากูเป็นผู้หญิงก็คือได้เลยไงในยุคที่มันเป็นยุคโวกอ่ะมันไม่มีมาตรฐาน เพราะฉะนั้นปัญหามันคือผู้ชายที่เอาช่องโหว่ของความลื่นไหลทางเพศเนี่ยมาสำเร็จความใคร่ส่วนตัว จนมันเกิดเป็นความเขาเรียกว่าความไม่ปลอดภัยผู้หญิงเขารู้สึกว่าไอ้ที่กูไม่ปลอดภัยแล้วอันนี้ได้ไหมพี่บอกถ้าผมจะวิเคราะห์อย่างนี้ แล้วถ้าผู้หญิงใส่เสื้อกางเกงเหมือนผู้ชายติดหนวดแล้วก็เดินเข้ามาแอบดูเจียวในห้องน้ำผู้ชายได้ไหมทำไมไม่มีปัญหานี้เกิดขึ้นในสังคม มันมีอ่ะพี่บอกมึงเคยโดนผู้หญิงมีมันไม่มี ไม่มี เพราะฉะนั้น แสดงว่าปัญหามันก็ เป็นที่ปัญหาผู้ชาย ก็คือทั้งผู้ชายที่อยากเป็นผู้หญิงก็ไปเรียกร้อง รวมถึงผู้ชายที่ใช้ช่องโหว่ไปดูจิ๋มผู้หญิงคือใช้ข้อได้เปรียบใช่ไหมปัญหามันมาจากสองคนสองกลุ่มนี้ไดนามิกของการคุกคามทางเพศมันไม่เหมือนกันอ่ะเพราะว่าเราเป็นเพศแข็งแกร่งอ่ะแล้วผู้หญิงเขาเป็นเพศอ่อนแอเพราะฉะนั้นเวลามันมีการคุกคามกันทางเพศอ่ะผู้หญิงมันจะคุกคามทางเพศกับผู้ชายได้ยากกว่าไม่ได้หมายความว่ามันไม่ได้นะมันก็มีนะบางเคสที่ว่าผู้ชายบางคนเขาไม่ได้โอเคกับการที่ผู้หญิงมาเล่นอะไรแบบนี้แต่ว่ามึงดูเป็น majority อ่ะดูเป็นจำนวนรวมอ่ะมันมีน้อยกว่าไหมพี่บวงมันไม่เท่ากันไงการที่สมมุติว่ามึงนึกภาพห้องน้ำผู้หญิงเด็กห้องน้ำเด็กผู้หญิงสมมติวัย17-16แล้วมีพี่บัวไปยืนอยู่ข้างในคนหนึ่งอย่างเงี้ยกับห้องน้ำของผู้ชายที่มีเด็กผู้ชายแล้วมีผู้หญิงยืนอยู่ข้างในอ่ะอารมณ์ของความถูกคุกคามมันต่างกันอ่ะต่อให้มึงเป็นเด็กผู้หญิงอยู่ในห้องน้ำผู้ชายนะมึงก็ยังรู้สึกเลยว่าเด็กผู้หญิงคนนี้จะโดนคุกคามหรือเปล่าต่อให้เขามาดูกระเจียวมึงอ่ะมันมีความแตกต่างกันในเรื่องของไดนามิกทางเพศนะพี่บัวได้ไหมล่ะอันนี้ถือว่าตอบไหมล่ะก็เป็นความจริงแล้วแบบนี้เพศไหนจะช่วยแก้ไขไดนามิกนี้ได้เพศไหนจะช่วยแก้ไขมันก็ต้องร่วมกันช่วยไหมพี่บวงเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นมติสังคมอ่ะต้องร่วมกันหรือพี่บวงหมายถึงแง่ในแง่ไหนใครคือตัวปัญหาอะไรอย่างเงี้ยไม่ไอตัวปัญหาเราพินพอยต์แล้วไงตัวปัญหาคือผู้ชายแต่ทีนี้คือถ้าจะแก้ปัญหามันต้องใช้เพศไหนแต่พี่บิ๊กออกความเห็นว่าก็ไม่ต้องใช้เพศก็ทุกคนในสังคมก็ควรจะช่วยกันร่วมแก้ใช่ไหมพี่บวงว่าไงพี่บวงมองต่างก็ล่ะพี่บวงมองต่างได้ผมไม่มีปัญหากับการมองต่างไม่ก็กำลังถามความเห็นแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือถ้าทุกคนในสังคมต้องช่วยกันร่วมแก้หมายความว่าขั้นแรกคือต้องยอมรับคำตัดสินของศาลนี้ใช่ไหมล่ะถ้าคิดกันตามแบบหลักเหตุและผลถ้าเกิดว่ามองให้แฟร์คือก็ต้องมาดูว่าคำตัดสินนี้มันสมเหตุสมผลหรือเปล่ามันต้องมาดูด้วยก่อนถ้าเกิดว่าเราคิดว่ามันสมเหตุสมผลเราก็ควรจะเดินไปในทางเดียวกันมันจะได้แก้ได้เพราะว่าบางทีมันก็มีน้อยเคสที่ศาลตัดสินออกมาแล้วเราจะไม่เห็นด้วยเป็นไปได้แต่ผมคิดว่าส่วนตัวนะผมคิดว่ามันไม่ได้ทำให้มันช่วยทุกคนหรอกแต่ว่าโดย in general แล้วผมเห็นด้วยกับการตัดสินนี้ผมคิดว่ามันไปในทางที่ดีกว่าเพราะว่าในณปัจจุบันเนี่ยผู้ที่ตกอยู่ในอันตรายกับมูฟเมนท์ที่ผ่านมาเขาเรียกว่าเป็นผู้หญิงที่ว่าเป็นผู้ซวยการที่ทั้งไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายโอบรับความแตกต่างหลากหลายแบบไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีเส้นมันก็เลยมีการเอาเส้นตรงนี้มาใช้ในอย่างสมมุติว่าไอ้เหี้ยห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างเงี้ยแล้วมึงมีผู้ชายเข้าไปยืนอยู่แล้วบอกว่าก็กูเป็นผู้หญิงไอ้สัตว์มันไม่ง่ายอย่างนั้นที่มึงจะบอกว่ามันเป็นผู้หญิงได้ผมว่าอันนี้หลังจากที่ทะเลาะกันมานานเนี่ยมันเลยมาขีดเส้นว่ามันไม่ใช่ว่ามึงจะบอกว่ามึงเป็นผู้หญิงแล้วมึงก็เป็นผู้หญิงไงใช่ไหมล่ะมันคือตรงนี้แหละแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เมืองนอกกับที่เมืองไทยก็ต่างกันนะพี่วงถูกป่ะยังไงไอ้ความที่มันไม่สมเหตุสมผลในการเคลมว่าอะไรคือผู้หญิงเนี่ยมันส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นคอนเทนต์เมืองนอกที่เราจะเห็นว่าไอ้เหี้ยคนมันทะเลาะกัน what is woman แต่ว่าประเด็นนี้ที่เมืองไทยมันทะเลาะกันเยอะไหมพี่วงผมไม่ค่อยเห็นไงผมเลยไม่รู้หรือว่าไม่ค่อยนะพี่บวงคุกคีพี่บวงรู้ไหม
คื มัน อแน่นอนว่าแต่ละคนมันก็มีความเป็นอินดิวิวดแต่ว่าถ้าเรามองในองค์โดยรวมอ่ะกูรู้สึกว่าในไทยอ่ะมันไม่มีผู้ชายที่แบบว่ากูอยากเป็นผู้หญิงใจกูเป็นผู้หญิงตัวกูเป็นผู้หญิงกูเป็นจะใช้คำว่าตุ๊ดหรือกระเทยก็ได้อ่ะเพื่อแบบให้ง่ายต่อการสื่อสาร อ่า แล้วไม่พยายามทำตัวเป็นผู้หญิงจริง ๆ มันไม่มี มันไม่เหมือนเมืองนอก หมายความว่าอะไรคือถ้ามึงส่วนใหญ่มึงเจอผู้ชายที่แบบว่าเขาบอกว่าใจเขาเป็นผู้หญิงตัวเขาเป็นผู้หญิงแล้วอะส่วนใหญ่มันจะมาในรูปแบบของแบบไปแปลงเพศ ไปทำนมมาแล้ว คือมึงมองว่ามันเป็นผู้หญิงแล้ว ใช่ แต่ถ้ามึงไปดูคลิปเมืองนอกอะไอ้เหี้ยแม่งกรามล่ำๆและมีหนวดไอสัตว์แต่ว่าแค่แต่งหน้าแล้วก็ใส่แบบยกทรงแล้วบอกว่ากูเป็นผู้หญิง แต่เสียงแบบกูเป็นผู้หญิงไอสัตว์คือในไทยมันไม่ค่อยมีแบบนี้ไงใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็กูก็มองว่ามันเป็นความต่างของบริบทในอย่างหนึ่งนะเพราะในไทยเนี่ยถ้าสมมติเป็นแนวแบบเป็นเกย์ลูกเกย์รับเนี่ยเขาอาจจะมีความตุ้งติ้งก็จริงแต่ว่าก็คือเขาเป็นความตุ้งติ้งแบบแมนเขาก็ไม่ได้จะบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงคือเขาพรีเซนต์ตัวเองเป็นเกย์รับมันเห็นความต่างชัดเจนซึ่งกูว่าตรงเนี้ยในไทยถือว่าเรานำหน้าอันนี้เป็นสิ่งที่เรานำหน้าคนอื่นไปประเด็นดีพี่บวงใช่มันเลยไม่มีปัญหาไงมันเลยไม่มีปัญหาแล้วคือเขาก็รู้ตัวเองคือกูคิดว่าจากที่เห็นภาพนะเพราะว่ากูไม่เคยเจอปัญหาในการใช้ห้องน้ำแสดงว่าในส่วนหนึ่งเขาก็รู้ตัวเองว่าไอ้เชี่ยถ้ากู represent ตัวเองเป็นเกย์รับคือถึงแม้ว่าจะมีแบบแสดงออกท่าทางตุ้งติ้งแต่ว่ากูแต่งตัวเป็นเหมือนผู้ชายก็เข้าห้องน้ำผู้ชายแต่ถ้าแบบพรีเซนต์ตัวเองออกมาแล้วรูปร่างภายนอกเป็นผู้หญิงแล้วอ่ะคือไปเข้าห้องน้ำผู้หญิงมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่มันไม่ได้มีปัญหาเรื่องที่ว่าแบบไอ้เหี้ยเป็นหน้าหนวดแบบกูตัวใหญ่ๆมีกล้ามแล้วก็แบบใส่วิกแล้วก็ทำผมนิดนึงใส่ยกทรงใส่แบบชุดผู้หญิงแล้วก็ไปนั่งดูจิ๋มผู้หญิงในห้องน้ำหญิงในไทยมันไม่มีปัญหานี้ใช่คือกูคิดว่ามันมีความต่างมากของสังคมไทยกับสังคมตะวันตกแล้วทำให้บางทีเราอาจจะต้องมองเรื่องนี้เป็น2บริบทคือปัญหาแบบนี้มันแทบจะไม่เกิดหรือหาได้น้อยมากในเมืองไทยเลยเพราะว่าเหมือนทุกคนมันที่บวงบอกเรื่องนี้เรานำเมืองนอกไปในขณะที่เมืองนอกพอมึงโอเพนเรื่องของความลื่นไหลทางเพศมันเกิดปัญหาเพราะมันมีคนที่มันโรคจิตไงที่มันแบบว่าไม่รู้กาลเทศะจนมันกลายเป็นว่ามันจะต้องมานั่งนิยามกันว่าไอ้เหี้ยอะไรคือผู้หญิงอะไรคือผู้หญิงที่จะเข้าห้องน้ำผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมาทะเลาะกันอะไรแบบนี้เลยเพราะว่าเมืองไทยเราไม่มีประเด็นตรงนี้เพราะฉะนั้นผมถึงพูดตอนต้นว่ามันเป็นข่าวร้ายสำหรับคน LGBT อาจจะเป็นในไทยเพราะว่าในไทยเราไม่ได้มีความผิดเลเวลนั้นเหมือนกับของทางตะวันตกแต่ว่าพอกระแสเนี่ยมันจุดติดปุ๊บเนี่ยมันก็จะกระทบไปแล้วโอเคเรื่องนี้มันอาจจะกำหนดเฉพาะเรื่องของการใช้พื้นที่สาธารณะไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องแต่งตัวอะไรเงี้ยนะแต่ว่าผมว่าหลังจากนี้เนี่ยองค์กรกีฬาก็ต้องเอาเรื่องนี้เข้าไปคิดด้วยแล้วมันจะเป็นลูกโซ่แล้วมันจะลูกโซ่ไปถึงประเทศอื่นว่าเฮียเขาเริ่มมาแบบนี้แล้วองค์กรอื่นจะปรับตัวอะไรยังไงตามแต่ผมคิดว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ได้กระทบสิทธิ์อื่นๆของคนหลากหลายทางเพศนะ LGBT แค่ว่าผมคิดว่าจุดประสงค์หลักมันอยู่ที่การคุ้มครองความปลอดภัยของผู้หญิงในชาติตะวันตกมากกว่าอันนี้เป็นคีย์หลักคือไม่ได้ทำมาเพื่อจะไปชี้หน้าบอกว่าไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่ผู้หญิงอะไรเงี้ยแต่ว่ามันต้องมาคุยกันไงว่าแล้วนิยามมันอยู่ตรงไหนผมว่าตรงนี้คือประเด็นซึ่งแน่นอนไทยกับตะวันตกไม่เหมือนกันความประพฤติของคนหลากหลายทางเพศ2ประเทศนี้ไม่เหมือนกันใช่บริบทมันแตกต่างกันชัดเจนก็น่าจะส่งผลกระทบในระดับหนึ่งนะว่าจะเห็นด้วยมากเห็นด้วยน้อยแต่กูคิดว่าเมื่อมันเกิดเรื่องนี้แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ควรจะคำนึงถึงตามมาก็คือเรื่องของความปลอดภัยของคน LGBT คนอื่นๆด้วยเพราะว่าเรื่องห้องน้ำหรือเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ยนะผู้ที่เสียหายคือผู้หญิงถูกไหมแต่ว่าถ้ามึงมองไปถึงอีกสเกลหนึ่งมันก็มีกลุ่มพี่จะเทยบางส่วนที่จะตัวเองก็จะได้ไปอยู่ในโซนที่ไม่ปลอดภัยแล้วเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นถ้ามึงสวยเช้งแบบน้องโยชิอะไรเงี้ยแล้วมึงจะต้องสมมุติว่าต้องเข้าไปเรือนจำแล้วมึงต้องไปอยู่เรือนจำชายเฮียกูบอกให้เละไอ้สัสเละเพราะฉะนั้นกูคิดว่าสิ่งหนึ่งที่มันควรจะตามมาเลยคือถ้ามึงจะแบ่งชัดเจนเลยว่าต่อไปนี้เมื่อก่อนเนี่ยถ้ามึงเป็นสาว2ใน ID มึงระบุแล้วว่ามึงเป็นผู้หญิง
มึงทำผิดมึงเข้าไปอยู่ในเรือนจำหญิงได้ แม้มึงจะมีกระเจียวซึ่งมันก่อให้เกิดปัญหา พอตัดสินมาอย่างนี้ปุ๊บพื้นที่สาธารณะอย่างคุกเนี่ยก็นับว่าเป็นพื้นที่สาธารณะต่อไปนี้เนี่ยมึงก็จะไม่ได้ละมึงถ้ามึงเป็น biological มึงเป็นผู้ชายมึงก็ต้องอยู่คุกชายแต่กูคิดว่ามันควรจะมีการผ่อนปลนแล้วก็ปกป้องกลุ่ม trans กลุ่มนี้ด้วยว่าเชี่ยแต่ถ้าเกิดว่ามึงเป็นเลเวลแบบน้องโยชิแล้วอะมึงก็ไม่ควรจะไปอยู่ในเรือนจำชายเพราะวะในมุมมองกูนะกูคิดว่ามันถึงจะเซฟอะไม่งั้นถ้ามึงกลับไปแบบเดิมแบบฟันฉับแบบมึงผู้ชายมึงเข้าโหมันโหดเกินพี่บวงมึงต้องนึกว่าถ้ามึงเป็นน้องโยชิมึงเข้าไปมึงเละเลยพี่บวงเละนี่มึงเข้าใจคำว่าเละไหมก็คือโดนข่มขืนวันหนึ่งแบบไม่รู้กี่ทีอ่ะมันนรกนะเว้ยพี่บวงต้องถามว่าโยชิไหนอ่ะมีหลายโยชิโยชิเผ่านมงูหรือเปล่ามึงไม่รู้จักโยชิเผ่านมงูอ่ะโยชิตอร์ปิโดนะถ้าเป็นโยชิตอร์ปิโดเข้าคุกไปผู้ชายอาจจะเละแทนเฮียมันผมพูดถึงคนละโยชิกันคนละโยชิกันผมพูดถึงโยชิตัวล่างเล็กๆผมคิดว่าอย่างน้อยๆมันจะต้องมีช่องว่างในการเปิดให้ผู้หญิงข้ามเพศเนี่ยสามารถทำเรื่องเป็นกรณีพิเศษได้คือเปลี่ยนจากอะไรเปลี่ยนจากที่ว่าก่อนหน้านี้บัตรมึงบอกผู้หญิงมึงเข้าเรือนจำหญิงเลยแล้วมันกลายเป็นว่าไอ้เฮียมันก็มีไอ้เฮียผู้ชายเนี่ยมันใช้ช่องโหว่ตรงนี้เนี่ยใช่ไหมมันก็เข้าไปอยู่ในเรือนจำหญิงนี่สบายสัตว์เข้าฮาเลมการที่กฎหมายของอังกฤษออกมาฟันฉับเรื่องนี้เนี่ยมันก็คือแก้เรื่องนี้แหละกันไอ้เฮียพวกผู้ชายเฮียออกไปแต่ว่า trans ในบางกรณีในเคสพิเศษผมคิดว่ามันควรจะเปิดให้เขาทำเรื่องแล้วเข้าไปอยู่ในเรือนจำหญิงได้เป็นเคสที่เรียกว่าต้องดูเป็นลายเคสไปอย่างนี้พี่บอกว่าแฟร์หรือพี่บอกมองต่างก็แฟร์นะทำเป็นลายเคสไปมันก็คิดว่ามันไม่ได้มีเคสเยอะที่เป็นปัญหามันทำได้ไงพอมันไม่เยอะคือผมไปดูเรื่องนี้นี่นะมีคนหนึ่งพูดดีมากที่จะสรุปเรื่องนี้นะเพราะว่ามันก็มีการถกเถียงกันเยอะในเมืองนอกเนี่ยแต่คนที่พูดเรื่องนี้ดีมากก็คือหม่อมปลื้มพูดเรื่องนี้ด้วยนะแต่ว่าคลิปที่หม่อมปลื้มพูดเรื่องนี้ไม่ได้รับการเรียกว่าอะไรการชมจากผู้คนเลยมันไม่ค่อยไวรัลเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าสิ่งที่หม่อมปลื้มพูดดีผมอยากเอามาแชร์หม่อมปลื้มพูดประมาณว่าอันนี้ผมไม่โค้ดนะแต่ผมสรุปเอามาคร่าวๆว่าปัญหาของสังคมเนี่ยไม่ใช่ว่าฝั่งไหนมีเหตุผลกว่าฝั่งไหนแต่เป็นว่าสังคมที่มองต่างกันในแต่ละเรื่องเนี่ยไม่เห็นหัวอกของคนที่มองอีกฝั่งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเมืองอนุรักษ์เสรีหรือเรื่องของศาสนานู้นศาสนานี้หรือคนมีศาสนาคนไม่มีศาสนาหรือเรื่องค่านิยมทางเพศก็ตามหมอปื้มบอกว่าอย่างกรณีของการยืนในโรงหนังคนที่ยืนเนี่ยเห็นหัวอกคนที่ไม่ยืนไหมแล้วคนที่ไม่ยืนเนี่ยเห็นหัวอกคนที่ยืนหรือเปล่าประเด็นมันคือสังคมมันจะอยู่ร่วมกันได้เนี่ยมันจะต้องร่วมกันเห็นหัวอกของอีกฝั่งหนึ่งมันถึงจะพัฒนาไปได้คือมึงมองต่างได้แต่ว่าพอมึงมองต่างแล้วความท้าทายของความแตกต่างทางความคิดเนี่ยมันจะต้องมีจุดที่ว่าเห็นหัวอกในระดับหนึ่งคือเราต้องการเห็นหัวอกมากกว่าการพิสูจน์ว่าแนวคิดของใครถูกกว่ามีเหตุผลกว่าอันนั้นมันก็เป็นสิ่งจำเป็นแหละที่มันจะต้องมีแต่เรากำลังขาดส่วนของคำว่าหัวอกไปแล้วก็หม่อมปื้มมีปิดจบสุดท้ายว่าการไม่เห็นหัวอกคนอื่นมันก็คือความคลั่งนั่นเองความสุดโต่งซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเลือกปฏิบัติกลั่นแกล้งเหยียดหยามนำไปสู่ความรุนแรงซึ่งก็จะวนเป็นไซเคิลไม่รู้จบอันนี้มีเหตุผลไหมพี่บงหรือให้50%พี่บงแย้งจุดไหนเพราะว่าสิ่งที่หม่อมปื้มพูดก็ถูกมึงไม่เห็นหัวอกอีกฝั่งมันก็จะนำไปสู่เรื่องที่หม่อมปื้มพูดแหละแต่ถ้ามึงเห็นหัวอกอีกฝั่งปัญหาที่ตามมาคืออีกฝั่งได้คืบเจ้าซอกมึงเห็นหัวอกมึงเข้าใจมึงยอมอีกฝั่งได้ปุ๊บกูพยายามถูอีกมึงเห็นหัวอกมึงยอมมันเป็นเรื่องที่ไม่ว่ายังไงมันก็เกิดปัญหาทั้งสองฝั่งคือมันอยู่ที่ว่ามึงอยากให้สังคมไปทางไหนซึ่งถ้าจะบาลานซ์จริงๆมันก็ควรจะต้องมีทั้งช่วงเวลาที่มึงเห็นหัวอกแล้วก็มีช่วงเวลาที่มึงใช้เหตุผลเข้าพูดคุยแต่ถ้าเป็นในมุมนั้นหม่องปื้มเขาก็อาจจะเห็นแบบนั้นแต่เขามองว่าตอนเนี้ยบาลานซ์
ปัดไปทางมึงไม่เห็นหัวอกกันเลยมึงซัดกันอย่างเดียวมันอาจจะเป็นในคอนเทกต์นั้นคือผมว่าน่าจะเป็นคอนเทกต์ของคำว่าหัวอกคือคำว่าหัวอกไม่ได้แปลว่ายอมแต่คำว่าหัวอกคือยังให้พยายามทำความเข้าใจพยายามทำความเข้าใจและให้ความเคารพที่เขามองแบบนั้นแต่ไม่ได้ยอมอย่างนี้ได้นะอย่างนี้มันก็ไม่น่าต่างกับพูดคุยด้วยเหตุผลปะก็ใช่ไงก็จะใช้คำไหนก็ได้แต่ว่าความหมายคือแบบนั้นอันนี้คือเรื่องของ What is Woman ที่เกิดขึ้นที่ยุโรปในอาทิตย์นี้นะฮะ